พ่อถ่ายรูปเอ็มเห็นไหม หมูอ่ะ หมูแม่เอาให้แป๊บนึง ไม่ใช่นะหมูนี่ ไม่เอา หมูบนสุดอ่ะอ้าวหมูบนสุดอ่ะพ่อครับใครจะได้ไหมนะ ร้อนเปล่าเอานี้ลูกเออ เราจะมาเลยแม่ครับ ร้อนก่อนลูกแป๊บนึงแม่ทำให้มา ตอนนี้ไม่ตาไม่ อย่าทำอย่างนั้นพี่ไม่เอาหรอก รักของเรา เอ็มอย่าลุกลูก พี่เมงพอก่อนพี่เมงพอก่อน เอ็ม นะครับตุ้มเอ้ยนะครับหมูล่ะ เดี๋ยวแม่หันให้แล้วไง ขายเราเหรอดูไป ร้อนอยู่ จับหันนะครับ เดี๋ยวแม่หันให้ไว้ก่อนแม่หันให้ไว้ก่อน ไม่เอาให้ เดี๋ยวยังไม่สุกเลยเมีย แป๊บนึงพี่เอ็มแม่สิบกระลูกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับกินน้ำรอนะกินน้ำรอแป๊บนึงนะพี่เอ็มน้ำกำลังเดือดอยู่นะลูกนะเก่งมากครับขอบคุณที่ยังใส่เลยพ่อ นะครับ แป๊บนึงครับไม่ทำให้นะครับพี่เบ่งแป๊บนึงลูก ครับแม่ รอแม่กินไว้รอพี่เบ่งรอพี่เบ่งรอลูก เอาจานลงมา อุ้ยแม่เท้าสอนเลยจุดพัดเลยอ่ะ ก็มันจิ้มกับน้ำร้อนเลย เพื่อไปเป็นน้ำร้อนแท้แม่คะ เอาดิเอา แม่ตา ปั๊บ หมดแล้วมั้ง น้ำลายลูกมาเดี๋ยวแม่ทำให้ ครับ ไม่เสร็จยังนั่งลงเดี๋ยว คนเดียวกี่ร้อยเนี่ยไง น้ำอันนี้หนูตรวจไปแล้วน้ำมะม่วงมันฉีดสีหนูอ่ะ น้ำปลาหมึก แต่น้ำมะม่วงมันฉีดสีหนูมันดีพูดเลยอ่ะนี่น้ำมันฉีดพูดสีหนูเลยอ่ะน้ำไหน เดี๋ยวเพิ่งไม่เอานี่ออกให้แป๊บนึงเอามือออก อยู่ตรงนี้ไหม พ่อถ้วยน้ำมาให้เขาหน่อย น้ำไหน ถ้วยเปล่าไปนะ นี่ไง เทียมได้แล้วครับ แม่ครับถือได้เดินนะปลาหมื่นจะได้ตีหนูจะเกิดตีแย่แพ้เอาหัวมันอย่างนี้ก็ต้องเดินตรงตีหนูด้วยมีน้ำขุ่น อย่ามือไปเด็ดเทียม ใช่นี่เดิน ออก นี่ครับน้ำ วางก่อนลูกแม่ทำให้ จะ เดี๋ยว หม ก่อน ดแล้วก็อาร์ต
นั่งกินลูกคาตาหมาลูกพ่อเอาไปคาตาหมา ให้พ่อกินไหม พ่อกินเยอะพี่เมงเอาถ้วยปลาหมึกพ่อปรุงให้เขาดินั่งลงอย่ายืนกินนั่งลงกินไม่ย่างกิน